เด็กชายรัตชัยอ่ะมีพฤติกรรมตุ้งติ้งฝากผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดจำได้เลยว่าม้ามาถามหนูว่าอยากเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแม่บอกว่ามีกฎข้อเดียวถ้าไม่ได้เกรดสี่แม่จะให้เลิกเป็นตุ๊ดวันที่แม่หนูว่านี่ลูกสาวเหมือนผ่านเลยพี่หนูขอถามกลับถ้าวันหนึ่งเราสัมผัสได้ว่าลูกอ่ะไม่สเตรสพี่อลินทำไงแม่รักหนูไหมรักมากอ่ะแล้วถ้าวันหนึ่งหนูไม่มีขาแม่รักหนูไหมอยู่วันหนึ่งหนูขาขาดแม่ยังรักหนูไหมนะคะยานแม่ยังไงนะไม่หยุดจักรวาลตัวข้อจุดไม่หยุดอยู่แค่ตัวแม่เราใส่มากี่เทปแล้วแกพี่ถูกบ้างเวลาทางรถเนอะแต่วันนี้เรามีตัวแม่มาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่นันนิสามณีค่ะวันยูทูบเบอร์ในทุกวันนี้ไม่มีใครไม่รู้จักจริงๆจะบอกว่าเป็นรายการที่นันไม่อยากเชื่อว่านันจะได้มานั่งเพราะปกติต้องเป็นคนที่เป็นแบบมีลูกแม่คือเป็นตัวคลอดบุตรจริงๆถึงจะได้มานั่งแต่เทปนี้พิเศษมากตัวแม่ตัวแม่แต่เขาก็เป็นแบบตัวคลอดบุตรอีกเวนึงไงเขาก็มีบุตรแบบปั้นพอเจแบบในเวของนันนิสามณีและเป็นตัวที่โดนคลอดออกมาด้วยใช่ซึ่งท็อปิกวันนี้อยากคุยมากๆเพราะรู้สึกว่าการที่เราเป็นลูกคนหนึ่งเนาะที่เป็น LGBTQ นะคะกระเทยคือหนึ่งผู้แทนให้คือขอออกตัวแทนเข้าใจหลังจากนี้นะคะ LGBTQA+IZ มันจะยาวมาก LGBT จบ LG เข้าใจตรงกันก็คือถ้าเกิดเราจะรับมือยังไงกับลูกที่เกิดมาเป็น LGBT ใช่ทุกวันนี้ทุกอย่างมันเปิดกว้างมันเปิดรับสุดๆแล้วคือเราจะแบบเราต้องเตรียมพร้อมยังไงเราหาคำพูดอะไรที่ดีที่สุดสำหรับเขาอะไรอย่างงี้ด้วยวันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์ใช่ตัวแม่คือนี้ต้องถามก่อนเลยดีกว่านัดรู้เมื่อไหร่อ่ะคือเราเป็นตั้งแต่ตอนเด็กเลยไหมหรืออะไรไหมนัดอะเริ่มรู้ตัวตั้งแต่อนุบาล2ตอนนั้นนันไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเป็นอะมันเรียกว่าตุ๊ดกระเทยนันไม่รู้หรอกนันรู้แค่ว่าในโรงเรียนอนุบาลนะคะเขาก็จะแบบพวกผู้ชายก็เล่นเตะบอลพวกผู้หญิงก็จะเล่นขายข้าวแกงหนูไม่รู้นะเด็กสมัยนี้เขาเล่นอะไรกันนะเพราะหนูก็ไม่มีลูกไงนึกออกปะเราก็จะแบบไปนั่งเล่นขายข้าวแกงแล้วก็ในสมุดพกอะค่ะตอนท้ายเนี่ยครูก็เขียนไปหาผู้ปกครองว่าเด็กชายรัตชัยอะมีพฤติกรรมตุ้งติ้งฝากผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดใช้คำว่าตุ้งติ้งใช่ค่ะแล้วต้องดูแลใกล้ชิดด้วยคือแต่นะเข้าใจนะคะว่าอาจารย์ในเจนนั้นน่ะกับอาจารย์ยุคนี้ก็คงไม่เหมือนกันซึ่งตัวนั้นเองอ่ะพอเริ่มรู้ตัวอย่างแรกในมุมเด็กก่อนนะคะรู้สึกแปลกแยกเพราะว่าตอนที่นันเล่นขายข้าวแกงนั้นไม่ได้เคยรู้สึกแปลกแยกเพื่อนด้วยกันเนี่ยก็ไม่ได้มีการจัดเวลาหนูเล่นกับเพื่อนหนูจะมีความสุขมากที่ได้แอบพูดว่าแบบสวัสดีค่ะอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นคำที่บ้านเราพูดไม่ได้ที่บ้านก็พูดกลับไปบ้านนัดรู้สึกว่าสิ่งที่นัดเป็นอ่ะมันผิดเพราะว่าครูบอกว่าสิ่งที่เราเป็นอ่ะผิดนัดก็เลยรู้สึกผิดไปด้วยกลับมาบ้านนัดก็จะแบบสวัสดีครับแม่เนี้ยค่ะแต่ครับของหนูมันก็ครับแม่หยอกยังไงก็ดูออกทั้งซอยก็รู้หมดเริ่มรู้สึกตัวเองแปลกแยกตอนที่มีคนมาจัดว่าสิ่งที่เราเป็นเนี่ยคืออะไรเริ่มจากครูก่อนว่าแบบเนี่ยครูมาบอกว่าอันเนี้ยเรียกว่าเป็นกระเทยนะเป็นตุ๊ดนะหรือคนแถวบ้านเนี่ยก็จะเริ่มแบบว่าอุ้ยแม่หนูชื่อหมวยเนาะหมวยลูกมึงอ่ะมันเป็นตุ๊ดนะอะไรอย่างเงี้ยคือป้าข้างบ้านต่างๆใช่ป้ามาอีกแล้วณตอนนั้นหนูก็เลยเริ่มรู้สึกเอ้ยฉันทำอะไรผิดไหมเอ้ยฉันต้องครับมากกว่านี้ไหมหรือยังไงในความโชคร้ายแล้วก็มีความโชคดีแล้วกันนะคะคือป้าน่าจะเสียเร็วพอคุณพ่อเนี่ยไม่อยู่ส่วนใหญ่การเป็น LGBTQ อะค่ะปัญหาที่จะมาจากพ่อเพราะว่าเข้าใจได้ปุ๊บพอป้าไม่อยู่บ้านหนูจะมีแต่แบบผู้หญิงหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะที่เป็นเฮดนะคะเขาก็ถามหนูจำได้ว่ามีวันหนึ่งอะทางบ้านมาล้อมหนูเลยญาติผู้ใหญ่10 กว่าคนพี่น้องคือบ้านหนูครอบครัวคนจีนเนาะตึกแถวหนึ่งหลังอยู่กัน10 กว่าชีวิตทุกคนมาล้อมหนูแบบล้อมหนูแล้วหนูก็งงมากเนี่ยพูดทุกครั้งมันจะร้องไห้พี่เพราะว่ามันเซนซิทีฟมากจำได้เลยว่าม้ามาถามหนูว่านัดอยากเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ซึ่งมันไม่มีให้เราเลือกนอกจาก ยิง ซ้ายขวา ซ้ายขวาอย่างเดียว เรานึกภาพเด็กคนหนึ่งอะต้องถูกญาติอะล้อมอะ เหมือนมันโน ใช่ สปอตไลท์มาก มันเครียดมาก โอ้ หนูบอกเลยว่าหนูไปประกวดนางงามมานะวันนั้นน่ะคือคำถามที่ยากที่สุดในชีวิตเราแต่หนูก็ไม่รู้นะว่าตอนนั้นแม่คิดอะไรป้าคิดอะไร หนูหลับตาแล้วหนูก็พูดว่า อยากเป็นผู้หญิงครับแต่ยังพูดครับเพราะว่ากลัวว่าถ้าพูดขามันดูเป็นคำที่แบบเหมือนพูดคำหยาบครั้งแรกเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบอยากเป็นผู้หญิงครับแล้วหนูก็หลับตา เพราะคิดแล้วว่าแบบ โดนแน่ โดน ฟาด แน่ สรุปทางบ้านเงียบ แล้วหนูยิ่งเคว้งกว่าเดิมเพราะหนูไม่รู้ว่าแบบ เขาคิดอะไรอยู่ ผิดหรือเปล่า ยังไง ก็แยกทุกคนก็แยกหนูก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น ปรากฏเช้ามาพี่อารินเป็นวันแบบโมเมนต์ในชีวิตหนูมาก คือหมา จะบอกว่า ไม่เป็นไรร้องกันทุกคน เล่นเมื่อกี้ก็ร้องเล่นเมื่อ คื กี้ อ ก็ร้อง มันเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาเกือบ30 ปีแล้วนะแต่มันเป็นวันพลิกชีวิตคือหมาไม่ได้พูดอะไรกับหนู แต่ซื้อชุดนอนลายเพราะว่าพับเกิลซึ่งเป็นของก๊อปลิขสิทธิ์ คือต้องเล่าว่าบ้านหนู ประ อะ เด็น บ้านหนูไม่ได้มีตังค์มาวางไว้ให้ที่เตียง แล้วก็บอกว่าอันเนี้ยชุดนอนใหม่นัดนะซึ่งมันอยู่ในฟอร์มที่มันเป็นแขนสั้นกางเกงมันยังไม่ได้เป็นชุดเดรสอะไรนะคะ มันเลยเป็นมินิให้หนูรู้แล้วว่าแบบ แม่ ใช่ซึ่งหนูก็ถามมาว่าม้าการที่นัดเป็นตุ๊ดอะมันลำบากกับม้ามากไหมม้าบอกว่ามาถึงขั้นไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมอะที่ฮ่องกงเลยนะเพื่อขอลูกชายหนูฟังแล้วหนูแบบหนูว่าหนูขอโทษนะ หนูก็ไม่รู้ว่าทำไมหนูถึงแบบอยู่ๆมันก็อยากแบบแต่งเป็นผู้หญิงอยากแบบเล่นตุ๊กตาแม่พูดกับหนูตั้งแต่วันที่หนูยังไม่ได้เป็นนัดนิสสัมมณีนะคะแม่บอกว่าแบบไม่เป็นไรเลยเพราะแม่แบบมีความสุขมากแล้วมันปลดล็อกมันเคลียร์ทุกอย่างมันเลยทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของการมาเป็นนัดนิสสัมมณีไม่ใช่ทุกครอบครัวที่จะโอเพน เป็นแบบนี้หนูอ่ะใครอยากเป็นลีดหนูยกเลยใครอยากรำหนูยกใครอยากทำอะไรหนูยกแต่เพื่อนที่เป็นตุ๊ดด้วยกันน่ะไม่ใช่ทุกคนจะกล้ายก เขาก็ไม่ได้กล้าทำ ใช่ค่ะ เพราะมันต้องแจ้งผู้ปกครองเนาะ ใช่พี่แอมแล้วเราก็แบบเห็นเลยว่าเอ้ยเป็นตุ๊ดเหมือนกันคือนัดอยู่โรงเรียนชายล้วนนะคะมันก็จะมีแค่ผู้ชายกับตุ๊ดแค่นั้นเป็นตุ๊ดเหมือนกันแต่เป็นลีดเหมือนกันไม่ได้ โอ้ย ดังนั้นหนูเลยอยากจะบอกแม่ๆว่าแบบนัดก็ไม่รู้จะใช้คำว่ายังไงดีว่าพวกเราอยากเป็นหรือเลือกหรืออะไรมันเป็นของมันไปอ่ะซึ่งถ้าได้รับการซัพพอร์ตจากครอบครัวพอนัดทำกิจกรรมนั้นนี้ได้นัดแสดงออกตั้งแต่ก้าวแรกของการได้เป็นลีดมันอาจจะเป็นส่งผลทำให้นัดมาเป็นยูทูบเบอร์แบบทุกวันนี้ถูกไหมคะลูกอะค่ะไม่ได้อยากทำให้พ่อแม่เสียใจแล้วเรานัดก็เข้าใจนะว่าปลูกแอปเปิลก็อยากได้แอปเปิลคือความตั้งใจตั้งแต่แม่ไปอันเต้าซาวแม่เห็นเป็นผู้ชายแม่ก็เชื่อไปแล้วว่าฉันอยากได้ลูกชายอ่ะฉันจะได้ลูกชายแต่วันหนึ่งแอปเปิลก็เป็นแตงโมบางคนรับไม่ได้แต่อยากให้บอกว่ามันมีความพิเศษของมันอยู่ คือทุกอย่างเดคิดว่าเริ่มต้นจากสถาบันแรกที่เด็กคนหนึ่งจะรู้จักและเติบโตคือเกิดมาก็ต้องคือครอบครัวเพราะฉะนั้นการได้ซัพพอร์ตจากครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆกับทั้งอนาคตแล้วก็ทั้งชีวิตของเขาเลย อันเนี้ยอยากถามโดยตรงๆเลยว่ามันเวิร์กไหมสมมติว่าพวกแม่พ่อแม่เนี่ยที่แบบไปเตะบอลเพื่อนแอร์มีคนหนึ่งคือโดนส่งไปฉีดฮอร์โมนชายเพิ่มขึ้นทำคือแบบจะทำทุกอย่างให้เป็นผู้ชายให้ได้อะแต่เขาเป็นอะใจเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วมันสามารถเชฟได้ไหม หนูมองว่าสุดท้ายแล้วคนที่รู้ดีที่สุดอะคือตัวเด็กคนนั้นว่าข้างในอะเขาเป็นอะไรเขาเลือกอะไรเพราะว่าอย่างถ้าป๊าหนูไม่เสียจำได้ว่าตอนนั้นป๊าหนูบอกเลยว่าจะส่งไปโรงเรียนประจำซึ่งนัทก็ไม่รู้หรอกถ้านัทไปโรงเรียนประจำอาจจะมีผัวเยอะมากก็ได้ทำไมนัทบอกเลยนะคนมันจะเป็นกระเทยอ่ะมันก็จะเป็นยังไงมันก็เป็นไม่ได้เราขอยกเคสหนึ่งลูกพี่ลูกน้องนั่นเองค่ะถูกสั่งให้กินยาใช่ค่ะถูกสั่งให้กินยาฮอร์โมนจนทุกวันนี้เป็นสจีแปลว่าอะไรอะสจวตเนี่ยมันเป็นสจีใช่แล้วก็แล้วชีก็ทะเลาะกับพ่อจนมาถึงทุกวันนี้เพราะบอกว่าทุกวันนี้ที่ฉันหัวล้านเร็วอ่ะ
เพราะเธอ แบบทำให้เครียดผมร่วงอย่างเงี้ยเหรอ เพราะว่าเขาต้องใช้ฮอร์โมนชายอ่ะเยอะและเร็วผิดปกติ มันมีเอฟเฟกต์หลายๆอย่าง ใช่ค่ะ ถามย้อนไปนิดนึงแล้วตอนที่2 ขวบเนี่ยแล้วเราพ่อแม่เราเห็นแล้วว่าเนี่ยนัดมีอาการแบบตุ้งติ้งตุ้งติ้งเขาเริ่ม treat เราแบบไม่เหมือนเดิมไหมเริ่มแบบไม่ได้แล้ว แม่หนูร้ายมากอุ้ยเมาส์ออกมาแม่หนูร้ายมาก ยังไง แม่บอกว่ามีกฎข้อเดียว ถ้าไม่ได้เกรด4แม่จะให้เลิกเป็นตุ๊ดเด็กอะไม่รู้ว่าแม่ให้กูเลิกเป็นตุ๊ดได้หรอไม่ได้แต่โลกของเด็กอะค่ะแม่บอกให้ทำอะไรก็ต้องทำ แต่ก็เลิศอยู่นะ แล้วหนู าก กลัวไม่ได้เป็นตุ๊ดหนูกลัวมากมันเลยเป็นสิ่งที่ทำให้หนูแบบเฮ้ยหนูไม่ได้เป็นตุ๊ดฉันต้องตั้งใจเรียน เอาจริงๆนะ ใช่ น่ารักมากเลยอ่ะแกล้งลูกอะอย่างเงี้ยลูกเลยนะ แต่หนูเลยบอกแม่หนูร้ายมากถ้าคุณมัมมาเลี้ยงลูกยุคนี้โดนอัดลงโซเชียลนะคะก็เลยกลายเป็นว่าหนูก็ตั้งใจเรียนมาจนพอเข้ามหาลัยหนูรู้แล้วว่าแม่บังคับให้หนูเลิกเป็นตุ๊ดไม่ได้ แต่มันก็ชอบเรียนไปแล้วชอบอ่านหนังสือไปแล้ว ไปแล้ว อันนี้คือแอปพูดตามตรงนะแอปก็กำลังคิดตามนัดอยู่เพราะว่าหลายๆอย่างที่แอปคิดก็คือฉันกำลังเตรียมนี่คือเตรียมใจอยู่แล้วถ้าเกิดลูกฉันเป็นขึ้นมา พี่หนูขอถามกลับพิธีกรทั้ง3คนเลยมีลูกชายหมดเลย มีลูกชาย เรายกในเคสของการเป็นกระเทยเนาะ ถามเลย ถ้าวันหนึ่งเราสัมผัสได้ว่าลูกอ่ะไม่สเตรสพี่อลินทำไง อันนี้คือพูดกันตรงๆนะคือแอดไม่ได้แบบแอนตี้ออฟ หนู คอร์ส หนูบอกว่าช็อกได้ ช็อก ได้ แต่เราอะอย่างที่นัดพูดเลยแอร์ยิ่งทำอีกซี่เป็นลูกชาย และเป็นบ้านคนจีน เป็นบ้านคนจีนลูก หลาน ชาย คนแรก หลานคนแรกเหมือนนัดเลย ค่ะ ยังไงก็ตามอะเราก็อยากได้ลูกชาย ลูกชายถ้าออกมาวันหนึ่งแล้วโอเครับได้ไหม eventually อะเรารับได้อยู่แล้ว แต่ตอนแรกก็ช็อกก็ต้องมีความแบบตกใจขึ้นมาก็ต้องช็อกแหละนัด เพราะมาม้าหนูก็ช็อกไปเลยไงที่ ใช่ เขา ไหม เงียบกันบนหนูว่าเขาคงไปคุยกันน่ะนัทเคยพยายามวิจัยตัวเองด้วยนะ ว่าการที่นัทเป็นแบบเนี้ยเพราะมีแต่แม่ป้าอาม่าเลี้ยงมาหรือเปล่า คนรอบข้างเกี่ยวไหม เพราะไม่มีป้าหรือเปล่า เออ ใช่หนูถึงขั้นคิดเลยนะว่าแบบเพราะฉันไม่มีพ่อหรือเปล่าฉันเลยเป็นหันไปดูเพื่อนที่อยู่ในรุ่น10 กว่าคนพี่ดอกพ่ออยู่ครบหมดมันก็เป็นนึกออกไหมคะคนจะเป็นมันก็เป็น งั้นได้ถามนิดนึงคือเท่าที่ฟังดูเนี่ยแม่เนี่ยจะมีความเข้าใจแล้วเหมือนมากกว่าคนที่เป็นพ่ออย่างเงี้ยของนัดอ่ะ ค่ะ คือโชคดีตรงที่ว่าแม่เข้าใจแม่ซัพพอร์ตแล้วสำหรับคนที่มีทั้งพ่อทั้งแม่แล้วต้องการที่จะคัมเอาท์คือเรามีคำที่จะบอก ละเอียดอ่อนมากเลยเนาะมันเป็นเรื่องแบบ แต่ละคนแต่ละแฟมิ แต่ ลี่ ละ ก็ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่หนูอยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่ได้อ่ะคือสุดท้ายแล้ว ลูกก็คือลูก แบบยังไงเขาก็เป็นลูกอ่ะคุณจะเลือกทะเลาะกันเพราะสิ่งที่เขาอยากเป็นหรอมันเปลี่ยนเขาไม่ได้นะแต่มันจะกลายเป็นแผลในใจเขาอะไปเลย ลองนึกภาพง่ายๆเหมือนนิยายแฟนตาซีอะอยู่มาวันหนึงลูกคุณกลายเป็นแมวกลายเป็นหมาคุณจะไม่รักเลยเหรอแล้วแค่วันหนึ่งลูกคุณจากที่คุณเข้าใจว่าในใบเกิดเป็นเพศหนึ่งแล้วเขาเลือกเป็นอีกอย่างหนึงอะคุณจะรับไม่ได้เลยเหรอ จริงๆหลายๆบ้านแอมเจอมากเลยนะคือแอมมีเพื่อนที่เป็น ค่ะ แก๊งเดียวกันแบบเนี้ยเยอะมากแล้วเรามีความรู้สึกมีความเข้าใจแล้วบางบ้านเราก็เห็นว่าบางครั้งที่เหมือนกับว่าทะเลาะกันทั้งชีวิตอ่ะ ค่ะ สุดท้ายก็ต้องมารักกันอยู่ดีอ่ะแล้วทำไมเราจะต้องเสียเวลาตรงนั้น ใช่ ไปเพื่อให้ใช้เวลาห่างเหินกันไปแล้วไม่ได้มีความสัมพันธ์ระหว่างกันแล้วอยู่ดีๆกลับมาค่อยมากลมเกลียวกันในช่วงวาระสุดท้ายหรืออะไรแบบนี้ค่ะแอมก็เลยของแอมเองนะที่แอมมีลูกอ่ะคือแอมตั้งใจไว้ตั้งแต่มีลูกเลยจะเป็นอะไรก็ได้แต่เราไม่ได้มีห้อยท้ายว่าจะต้องเป็นคนเก่งคนดีแต่ว่าจริงๆไม่ใช่แค่ลูกด้วยนะจริงๆพี่หน่องด้วยนะสามีด้วยนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปเยอะมากมันเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลาเราแค่บอกเขาว่าถึงวันนึงอ่ะคุณไม่ได้ชอบผู้หญิงแล้วอ่ะคุณจะมีความชอบอย่างอื่นแบบไหนอ่ะบอกเราได้เราอ่ะ พี่แอมล้ำมาก คือเราอ่ะรู้ไงว่าเราไม่อยากเสียเวลาตรงนั้นไปเลยแม้แต่ปี2 ปีไอ้ต้องไปปรับความเข้าใจกันให้ลูกไปลองคิดดูมาใหม่ซิว่าลูกใช่หรือเปล่าแล้วลูกค่อยกลับมาคุยกันหรือว่าไปลองเปลี่ยนตัวเองซิคิดดีๆซิว่าเป็นหรือเปล่าเราไม่อยากเสียเวลาตรงนั้นไปเลยแม้แต่นิดเดียวอ่ะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าถึงวันนึงอ่ะที่เขาเดินมาบอกว่าเป็นอ่ะเราพร้อมทันทีคือตั้งใจไว้แล้วว่า
จะไม่ช็อกหรือไม่อะไรทั้งนั้นเลยเพราะว่าจริงๆ อันนี้อาจจะไม่เฉพาะเตรียมรับมือ ใช่ อันนี้เตรียมรับมือ ก็เลยสนับสนุนตรงนี้เป็นอย่างมากเลยในการทำความเข้าใจคนคนหนึ่ง ค่ะ ยุคนี้ LGBTQ AI+ ใช่ไหมน้อง จะยาวมากค่ะไม่ต่อไปอาจจะถึงแซด แต่ว่าแอมมองแค่ว่าเขาคือบุคคลหนึ่ง พี่แอมพูดประโยคนี้หนูอยากจะบอกว่ามีเพื่อนหนูที่อันนี้ฝากถึงคุณพ่อแม่ที่อาจจะเครียดอยู่สมมติดูเทปเนี้ยแล้วแบบรู้แล้วแหละว่าลูกเราแบบกำลังแบบหาทางอยู่อะค่ะนี่อยากจะบอกไม่ต้องเครียดมาก เพราะหนูมีเพื่อนที่ตอนเด็กด้วยกันนะคะก็มึงเราจะเป็นกระเทยด้วยกันเราจะเป็นกระเทยด้วยกันโตมาอ้าวอีดอกมึงไปมีเมียตอนไหนอะเป็นไปได้มันไม่ได้บอกว่าประถมฉันเลือกจะเป็นตุ๊ดฉันต้องเป็นตุ๊ดไปจนตายใช่หนูมองว่าแต่ละคนเจอประสบการณ์ใช่ไม่เหมือนกันออกไปอีกแบบเป็นตุ๊ดแล้วไม่หนุกอาจจะกลับไปเป็นหรืออะไร มันก็เป็นไปได้หรอ มันเป็นไปได้หมด ตอนนี้มันเป็นไปได้แล้ว มีเพื่อนหนูคนนึงอีดอกแต่งหญิงเล่นละครมาด้วยกันทุกวันนี้มีลูก อ้าว แล้วก็ไม่ได้ว่ามีลูกเพื่อแอปนะ แต่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะแบบชอบผู้หญิงแล้วอ่ะแล้วเขาก็อยากมีลูก My life my choice ใช่ ก็คือคุณจะจำกัดความว่าอะไรก็ไม่รู้อะแต่ฉันเลือกที่ฉันอยากเป็นแบบนี้ไม่ต้องมีไตเติ้ลแล้วอาจจะไตเติ้ลตอนนี้เรียกฉันแบบนี้ตอนนี้แต่ในอีก3 วันข้างหน้าฉันจะเป็นอย่างอื่นมันก็เรื่องของฉัน ใช่ แต่พี่ลิเลียไม่ตอบหนูอยากรู้ว่าแล้วถ้าอยู่ลูก ชอบ ลูกคนใดคนหนึ่งมีทางเลือกที่ไม่ใช่ทางที่เขาเกิดมาพี่ลิเดียจะทำไง ก็ช็อกแน่นอนตอนแรกชัวร์อยู่แล้ว เพราะว่าครอบครัวเดียตั้งแต่ปู่ย่าตายายก็ครอบครัวคนจีนเหมือนกัน ใน history ที่ผ่านมาคือไม่มีใครที่ come out เลย เพราะฉะนั้นถ้าดีแลนหรือดีออน come out ขึ้นมาก็จะเป็น the very first one ในครอบครัว เป็นตำนานของครอบครัว ถูกถูกแล้วเอาจริงๆนะคือคงช็อกแต่เราก็อาจจะไม่ได้แบบรู้สึกเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าเราอยู่ในวงการบันเทิงลูกเห็นเราแต่งหน้าแต่งตัวทีมงานที่เราทำงานด้วยคือเขาเหมือน familiar อยู่แล้วเขารู้จักเขาเห็นตลอดจนมันปกติอะไรอย่างเงี้ยคือก็คิดว่าถ้ามันต้องถึงวันนั้นจริงๆสิ่งที่หนักที่สุดก็คือเราอาจจะต้องคุยกับตัวเองว่าโอเคมันจะมีการเปลี่ยนแปลงพี่แมทเองก็ต้องยอมรับตรงนี้ได้ด้วยซึ่งนี่คิดว่าพี่แมทก็โอเพนอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าในเรื่องของคำตอบช็อกแต่ท้ายที่สุดแล้วก็คงต้องยอมรับได้แล้วมันก็อยู่ที่พ่อและแม่คือเดียและพี่แมทที่จะปรับ mindset ของเราให้เข้าใจลูกแล้วก็ support ลูกแล้วก็รักเขาในสิ่งที่เขาเป็นเพราะว่ายุคสมัยนี้มันก็เป็นอะไรที่ใช่ไหม รู้ป่ะตอนแรกที่จะถามคำถามนี้ขึ้นมาที่จะถามกันเองอะแอร์ก็จะพูดขึ้นมาว่าตอนแรกที่จะตอบว่าช็อกไหมเพราะเราทำลูกชายเราก็อยากได้ลูกชายและรู้สึกผิดนะกับการที่ต้องตอบมาว่าเราก็ไม่อยากให้เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบแค่รู้สึกผิดกับตัวเองว่าทำไมเราต้องรู้สึกแบบนี้อะถ้าเกิดว่าเขาเป็นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย มันคือความคาดหวั แต่ ง รู้สึกผิด แต่ นะ ในมุมหนูที่เป็น ในใจ LG นะหนูบอกพี่เลยว่าช็อกได้แล้วก็รู้สึกผิดได้ เพราะว่าอย่างที่หนูบอกเราปลูกส้มอยู่มันออกเป็นแอปเปิ้ลน่ะเราก็ต้องงงแต่ว่า กูลูกกู8 เดือนกูร้องไห้ ซ้อม เตรียมรับมือแม่เตรียมรับมือเราเพราะเราไม่ แค่ รู้ รู้ เลย สึก ว่า ผิดไงเพราะว่าเราก็รักทุกคนเราไม่เคยจัดไม่เคยแบบเหยียดหรืออะไรทั้งสิ้น เพราะเราโตมากับ โตมากับ คนพวกนี้อยู่แล้ว ทุกคน ด้วย เราแบบไม่มีอะไรเลยแต่เราแค่รู้สึกละอายใจเพราะว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดลูกฉันมาเป็นวันหนึ่งฉันก็ไม่อยากให้เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกผิดไงก็เลยจะมาพูดกับแบบวันนี้แหละเราให้เฉยเลยลูก8 เดือน หนูมีคำถามหนูมีขนาดที่ลึกไปอีกพร้อมไหมคะสาวๆ ตายแล้ว อันเนี้ยจะค่อนข้างต้องคิดเยอะกว่าการที่ลูกเป็นกระเทยหรือเป็น LG ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ แล้วถ้าวันหนึ่งอยู่ๆลูกชายของพี่ๆอ่ะพากระเทยเข้าบ้าน จะทำยังไง ก็แบบพาแฟนเข้าบ้าน มีแฟนแต่เป็นกระ แต่ลูกเป็น เป็นอย่างเงี้ย อ๋อ จะทำยังไง อันนี้ไม่เคยคิด ก็ช็อกอ่ะอันนี้หนูขอเล่าก่อนเพราะส่วนใหญ่ที่หนูถามคนแบบเนี้ย ไม่เคยคิด ทุกคนจะพูดว่าถ้าลูกเป็นไม่เป็นไรฉันรับได้ช็อกฉันรับได้แต่พอบอกว่าแล้วถ้าลูกไปคบกระเทยล่ะ จะเครียดกว่าเดิม พูดตรงๆไม่เคยคิดถึงจุดนี้เลยแอลว่าแอลโอเคจริงๆเพราะว่ามันแอลว่ามันค่อนข้างใกล้กับลูกเป็นหรือว่าลูกไม่เป็นคือถ้าสมมติว่าเรารับได้ว่าลูกจะเป็นหรือไม่เป็น ไม่แค่แบบสลับโพสิชันแค่นั้นเอง สลับกันแล้วก็ ใช่ แต่มีก็โอเคใช่ไหมฉันโอเค แต่คำถาม ฉันโอเคว่ะ แต่
คำถามคือถ้ามีอยู่วันหนึ่งอยู่ดีแบบจุงมาแล้วบอกนี่ ไม่ คือ ก็ แฟ มัน น ก็ช็อกอยู่แล้ ช็ ว อกไหม ก็จะตกใจ 1,000%ถ้าบอกไม่ช็อกแล้วแบบโอ้ my god เวล คือ คัม มันตอแหลได้ ตกใจ อันไหนง่ายกว่ากัน ดิคิดว่าพอๆกันเพราะ process มันเหมื ใน อนกัน การแบบยอมรับแล้วก็การเปลี่ยน mindset อ่ะ มัน มันก็ คือสิ่ง จะ เดียวกัน follow ปะ สเต็ปเดียวกัน มันคือ เพียงแต่ว่ามัน สิ่งเดียวกัน เปลี่ยน positioning อ่ะมันเหมือนสลับ แต่หนูมองว่าอันนี้จากประสบการณ์ที่หนูเจอนะเผื่อในมุมพ่อแม่จะคิดเผื่อว่าเผื่อลูกเปลี่ยนแฟนได้ คือบางทีเรา มันไม่ ลูกเลือกลูกเราคือลูกเรา เราเลือกเพศอันนี้ถูกไหม ลูกเราคือยังไงเราก็รักลูกเราถูกไหมฮะแต่พอมันเป็นแฟนลูกอะ มันเปลี่ยนได้ หรือแฟน อันนี้อาจจะไม่ได้แบบ แล้ว ว่า บางที เดาวัน แม่ กันเลย กลายเป็นว่าเป็นคนที่มีบทบาททำให้ตัวลูกอ่ะมีปัญหาทางด้านความรัก เพราะดันเข้าไปยุ่มย่ามในการที่จะแบบเปลี่ยน เพราะคิดว่าสิ่งที่ฉันกำลังทำให้อ่ะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับลูก จริงๆอันเนี้ยว่ามันก็คล้ายๆกับคนที่ไม่ได้มีความหลากหลายทางเพศนะคือเป็นคนสเตรทเนี่ยแหละ อืม มันเหมือนกันที่ว่ามันคือสิ่งเดียวกัน ความ อ่า พยายามที่จะไปเปลี่ยนคนที่ลูกชอบ อืม ต่อให้เป็นเพศไหนอ่ะ มันก็ ถ้า เหมือนกัน เราไม่ได้มีความพยายามจะเปลี่ยนตั้งแต่แรกเป็นชายเป็นหญิงแล้วเราไม่ได้อยากไปเปลี่ยนเขาอ่ะพี่ว่าต่อให้เดินมาเป็นเพศไหนอ่ะก็คือสิ่งเดียวกัน น่ารักมาก งั้นถามต่อนิดนึงเนาะ ค่ะ คือการที่เราจะคัมเอาท์อ่ะใช่ไหมคะบางทีเราบอกคุณพ่อคุณแม่เข้าใจ แต่ถ้าโลกทั้งใบไม่ได้เข้าใจเราเลย อาจจะเป็นครอบครัวใหญ่อีก10 กว่าคนนั้นที่เขาไม่ได้ซัพพอร์ตเราตรงเนี้ยค่ะเรามีวิธีในการที่จะรับมือยังไงหรือแนะนำยังไง หนูบอกเลยพี่แอนต่อให้ทั้งโลกไม่เข้าใจเราอะแต่โลกที่สำคัญที่สุดคือพ่อกับแม่หนูบอกเลยว่า แค่แม่เข้าใจหนูอะแค่วันที่แม่เอาชุดนอนเพาพับเกิร์ลมาให้หนูอะ จบแล้วนะ ไม่สำคัญ หลังจากนั้นชีวิตของหนูอะก็ยังโดนล้ออก็ยังโดนห้ามยังโดนกีดกันยังโดนหลายๆอย่าง เพราะมันไม่ใช่แค่ว่าแม่หนูยอมรับแล้วทั้งโลกจะยอมรับ แต่หนูรู้สึก แม่ ว่า คือคนที่สำคัญที่สุด มัน แล้ว ไม่เป็นไร ในชีวิต เลยอ่ะ คือหนูพร้อมที่จะสู้กับสิ่งที่คนอื่นไม่เข้าใจ เพราะว่าโลกที่สำคัญที่สุดของฉันคือแม่ บางคนอาจจะเป็นพ่อบางคนอาจจะเป็นพี่สาวเป็น แต่ถ้าโลกนั้นอ่ะเขาเข้าใจเราอ่ะ มันอบอุ่นแล้ว มันพร้อมสู้อ่ะ ใช่ หนูก็สู้กับทั้งโลก แม่หนูก็ต้องสู้กับทั้งโลกเหมือนกัน เพราะมันเริ่มตั้งแต่ป้าข้างบ้าน ครูญาติฝั่งพ่อ คือต้องบอกว่าตระกูลบ้านหนูไม่ได้รวยมาก แต่จริงๆตระกูลบ้านป๊ามีเงิน แต่ตั้งแต่พอหนูเลือกที่อย่างเงี้ย แม่หนูก็สู้เหมือนกันนะ เอาง่ายเงินมันคือปากท้องถูกปะคะ ค่ะ แม่หนูเลือกที่จะแบบ ไม่ยุ่งเพราะว่าฝั่งนั้นเขาพยายามที่จะบอกว่าแบบยังไงก็ต้องเป็นหลานชาย ขอหลานชาย แม่หนูก็บอกเลยว่างั้นก็ไม่เอาใช่ ถ้าดูอยู่ก็ดูนะ เนื้อ หนูพูดเลยเพราะฉันผ่านวันที่ฉันลำบากมาด้วยตัวเอง คือวันที่หนูโตแล้วมีชื่อเสียงแล้วอะเนาะเขาก็แบบอุ๊ยแรงมากเลยอะ คือแบบญาติก็อยากให้ไปเจอนะก่อนอากงนั้นอย่างนี้หนูมีไปร่วมงานครั้งหนึ่งนะที่เขาจะวันคนจีนเขาจะรวมญาติใช่ปะ หลายร้อยคนน่ะ หนูไม่รู้สึกเลยว่าเขาเป็นญาติหนูยังรู้สึกว่าพี่ช่างทำผมเป็นญาติหนูมากกว่าอีกหนูยังรู้สึกว่าเพื่อนที่ฮิวหวียังเป็นญาติหนูมากกว่าอีกแล้วในวันที่เรามีชื่อเสียงแล้วเราผ่านอะไรมาแล้วเขาค่อยบอกว่ารับได้หมดแล้วนะ ค่อยๆมาซัพพอร์ตเราในวันที่เราแบบ ใช่คุณจะรับฉันได้ต่อเมื่อฉันดังเหรอหนูเลยอยากจะบอกว่า เด็กคนนั้นมันจำนะ ก็เลยขยับขาหนี ใช่ ตอนที่เขามาจับ หนูจำได้หมดเลย แต่ว่าเราก็ถูกเลี้ยงมาอย่างดีพอที่จะยกมือไหว้แล้วหนูก็เลยนับถือหม่าหนูมาก เพราะว่าต้องสู้กับคนแบบเยอะมาก จริง ยอมที่จะแบบลำบาก เพราะว่า ไม่อยาก สายหล่อเลี้ยงมันไม่มีแล้วอ่ะแม่หนูก็ต้องออกมาแบบลุยเอง ครูในรุ่นที่หนูโตอ่ะน้อยมากที่จะเข้าใจว่าอุ้ยมันจะเธอมันเลิศไม่มีหนูแต่งตัวไปรำแม่หนูโดนเรียกละหนูเป็นลีดแม่หนูโดนเรียก จงหอเขาพูดว่าไงบอกว่านี่เป็นสิ่งที่ผิดเงี้ยหรอ ใช่ ครู คือก็จะมีครูที่ซัพพอร์ต แต่อีกพวกครูที่ซัพพอร์ตเนี่ยมักจะไม่เบอร์ใหญ่ แต่อีกครูที่เบอร์ใหญ่อะ จะไม่ จะไม่ซัพพอร์ต เออ แม่หนูจะต้องถูกเรียกไปห้องฝ่ายปกครองไปอะไรแบบ แล้วขายข้าวแกงอยู่อ่ะ ก็ต้องวิ่งไปร้านก็ไม่มีคนเฝ้า หนูก็ต้องพยายามบอกเขาว่าครูยังไงหนูก็เป็นยังไงหนูก็เป็นไม่ต้องเรียกแม่หนูมา ก็เลยรู้สึกว่า ถ้าสมมติวันหนึ่งไม่รู้ว่าแม่ตรงนี้ ค่ะ หรือแม่ที่ดูอยู่ ลูกเลือกแล้ว ขอให้รู้เลยว่าคนจะได้เจอมิชชั่นที่ใหญ่มากคือคุณจะต้องแบบสู้กับปากของคนเกือบทั้งโลก คือนัทโชคดีมากเพราะว่ามีแม่ซัพพอร์ตแล้วก็ ใช่ มันทำให้เรารู้ว่า
you and me against the world คือเราคือทีมเดียวกันแล้วเราไปด้วยกันแล้วก็สู้ที่เหลือของโลกแค่นี้ก็รู้สึกว่าอุ่นใจแล้วก็แบบทำในชีวิตเราให้ได้เต็มที่เลยมันคือการได้รับซัพพอร์ตจากคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราเพราะฉะนั้นพ่อแม่ยุคนี้คือต้องเข้าใจแล้วก็ต้องเปิดสมองให้มันกว้างไว้ ไม่งั้นคุณจะเสียลูกคุณไปด้วย ใช่ มีอีกคำถามหนึ่ง จ๋า มีถามไปเรื่อยๆ อยากมันจะโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ มีอะไรที่แบบพ่อแม่ควรระวังไหม การกระทำหรือคำพูดที่จะทำให้ลูกอาจจะเสียใจหรือ รู้สึกต่อต้าน รู้สึกต่อต้านอะไรอย่างเงี้ย ทำให้ลูกรู้สึกอาย โอเค ทำให้ลูกรู้สึกอายในสิ่งที่ลูกเป็นค่ะแบบสิ่งที่หนูรู้สึกแฮปปี้มากเลยคือ วันที่แม่หนูบอกว่านี่ลูกสาว อ๋อ เหมือนผ่าเลย เหมือนมีจิ๋มอยู่บนหน้าผาก ใจฟิลอะ ใช่ค่ะ แบบมันจะแบบ มันคือน้ำหล่อเลี้ยงอ่ะแค่นั้นเลย ไม่ต้องไปซื้อวิกไม่ต้องไปพาไปเดินนางงามไม่ต้องมันแค่การยอมรับแค่นั้นแหละค่ะเพื่อนๆเวลาไปเมาส์ว่าแบบแก๊งแม่ลูกจะไปกระเทยอ้าวหนึ่งเดียวในแก๊งเมาส์ใครคือถ้า mindset เรามันบวกกับสิ่งที่ลูกเป็นอ่ะมันจะบวกแต่ถ้าคุณยังรู้สึกว่าฉันยอมรับแต่ฉันรู้สึกผิดกับตัวเองแปลว่าคุณยังมองว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งผิดนิดนึงแต่ก็ไม่แปลกเพราะว่าสังคมมันกรอบมาว่ากี่ร้อยปีอะว่าการเป็น LGBTQ มันผิดแปลกแต่ตอนนี้คุณเริ่มได้แล้วฉันได้ตัวซีเครต แค่นี้เลยเนาะ แต่เอาจริงๆก็ต้องยอมรับว่ากว่าจะมาเป็นนัทนิสามณีอ่ะ ค่ะ เราต้องผ่านอะไรมาเยอะ น้องก็ต้องโตมากับการที่น้องอาจจะต้องเผชิญอะไรที่เรามีความรู้สึกว่ามันยากแต่มีคุณแม่ซัพพอร์ตถูกไหมมีแม่มีน้องสาวน้องสาวหนูเนี่ยเป็นอีกคนนึง พี่น้อง เลย 4 คนใช่ป่ะคะ น้องแท้ๆสอบนัดแนนค่ะ แล้วก็ลูกพี่ลูกน้องอีก2 คนที่สนิทกันแล้วอายุไล่เลี่ยก็เลยเวลาไปไหนก็จะบอกเป็นพี่น้อง4 คนแล้วน้องแนนเนี่ยจะเป็นคนที่เวลาใครล้อหนูว่าเป็นตุ๊ดเนี่ยชีวิ่งเข้าไปตีเลย ชีวิ่งเข้าไปสู้เลย หนูรู้สึกว่านอกจากแม่แล้วอ่ะพี่น้องเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง เป็น support system ที่ ใช่ แบบดี เพราะถ้าต่อให้แม่ยอมรับ แต่พี่น้องยังล้อเราหรืออะไรอ่ะ อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่พ่อแม่ก็ต้องให้ความรู้กับลูกๆที่เหลือด้วยนะ มันไม่ใช่แค่ว่าฉันได้ตัวซีเครตมาแล้วที่เหลือฉันไม่ต้องให้ความรู้ มันต้อง ไปด้วย ไปด้วยกันทั้งหมด อืม ใช่ค่ะ แต่ว่ามันก็ยังมีคนไม่น้อยที่เขาเหมือนเป็นมดอยู่ในบ้านอ่ะ ไม่มีใครซัพพอร์ตเขาเลยแม้กระทั่งคนในครอบครัว ให้กำลังใจคนกลุ่มนี้ค่ะ ขอเรียกว่าเพื่อนนะ เพื่อนจ๋าครอบครัวไม่ได้แปลว่าต้องเป็นคนที่ให้กำเนิดเราเท่านั้นถ้าที่ตรงนั้น มันไม่รู้สึกว่าเป็นครอบครัว เราเลือกครอบครัวใหม่ได้ในชาตินี้ เราเลือกได้เลย เพราะคนที่ทำร้ายจิตใจเราอ่ะ ไม่ต้องนับเป็นครอบครัวก็ได้ เพราะบางครั้งครอบครัวก็ไม่ใช่เซฟโซนเสมอไปนั่นเลยไม่อยากพูดแค่คำว่าพ่อแม่นะพยายามใช้คำว่าผู้ปกครอง เพราะนั้นก็ถูกเลี้ยงมาโดยคุณป้าคุณลุงด้วยนั่นเลยจะอึดอัดทุกครั้งที่บางครั้งมันมีวันพ่อแล้วหนูไม่มีพ่อนึกออกไหมคะหนูอยากจะบอกว่าครอบครัวไม่จำเป็นต้องเป็นคุณพ่อคุณแม่เท่านั้น อาจจะมาในรูปแบบรุ่นพี่ที่เราเพิ่งมารู้จักคนแปลกหน้าหรือที่ทำงานแล้ววันหนึ่งกลายมาเป็นครอบครัวกันก็ได้ ดังนั้นครอบครัวไม่จำเป็นต้องเป็นสายเลือดเดียวกัน ก็สามารถเรียกว่าครอบครัวได้ หาครอบครัวเราให้เจอแล้วชีวิตจะมีความสุขมากๆ ดีมากอ่ะ ฉันร้องไห้จนฉันปวดหัวแล้ว คำที่เราโดนพูดใส่อ่ะ อันไหนที่มันเฮิร์ตที่สุด เป็นคำที่ จากใครด้วย ที่สั้นมาก แต่เจ็บมาก ตุ๊ดแค่นั้นเลยทั้งที่หนูเป็นตุ๊ดนะแต่หนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่คำเรียก แต่มันเป็นคำที่เขาอะล้อเลียน หนูโดนด่าคำหยาบเช่นแบบสัตว์ตัวนั้นตัวนี้หนูไม่เจ็บเลย แต่พอมีคนแค่แซวว่าเฮ้ยตุ๊ดเนี้ยพูดด้วยน้ำเสียงที่มันออกตลกด้วยแต่หนูกลับรู้สึกว่ามันเป็นคำที่หยาบคายแบบมากที่สุดแต่สุดท้ายหนูโตมาหนูรู้ว่าหนูเปลี่ยนคำพูดคนไม่ได้แล้วหนูไปนั่งตบปากทุกคนไม่ได้ถูกไหมคะหนูไปนั่งตบปากทุกคนไม่ได้สิ่งที่หนูทำได้คือต้องเปลี่ยนจากตัวเองทุกวันนี้คนเรียกหนูเป็นกระเทยหนูภูมิใจมากหนูไม่นอยเลยหนูกลับรู้สึกแบบ proud มาก proud to be ดังนั้นมันก็เลยต้อง
ในมุมแม่ค่ะอาจจะต้องเลี้ยงลูกให้เข้าใจว่าสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยไม่ผิดเพราะหนูโตมาเรียนรู้ด้วยตัวเองกว่าจะรู้ว่าเป็นสิ่งที่หนูเป็นมันไม่ผิดอ่ะมันโอ้โหมันเกินครึ่งวัยรุ่นไปแล้วอ่ะ อยากให้นัดฝากถึงน้องๆที่เป็น LGBT นะอาจที่กำลังจะคัมเอาท์กัน คือตอนนี้ด้วยโลกทุกอย่างเนี่ยมันยอมรับมากๆแล้วมันโอเปนมันเฟียสกีทุกสิ่งอย่างเนี่ยคือบางครั้งผู้ใหญ่ที่เขายังไม่ open มาก ไม่โอเพนขนาดนั้นมีวิธีหรือคำแนะนำให้แบบเขาคัมเอาท์ยังไงที่แบบอาจจะไม่ช็อกมากหรือคำแนะนำมันไม่ต้องไม่ช็อกมากก็ได้อาจจะแบบเราก็ต้องฉลาดใช้คำหมายถึงว่าเด็กอะเครียดหรืออึดอัดอยู่แล้วแหละอยากบอกแต่หนูลองบอกน้องๆนะคะเราอาจจะลองสมมติหนูเป็นลูกแม่เนาะบอกว่าแม่รักหนูไหมแม่รักหนูไหมรักมากแล้วถ้าวันหนึ่งหนูไม่มีขาแม่รักหนูไหมอยู่วันหนึ่งหนูขาขาดแม่ยังรักหนูไหมรักสิถ้าวันหนึ่งอยู่ๆหนูไม่ได้ยินขึ้นมาแม่รักหนูไหมถ้าวันหนึ่งอยู่ๆหนูป่วยเป็นโรคร้ายแรงแม่รักหนูไหมแม่ยังรักหนูไหมแล้วถ้าวันเนี้ยหนูแค่ไม่ได้เป็นลูกชายแม่แล้วอ่ะหนูเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่ตอนนี้หนูเป็นแบบเนี้ยแม่ยังรักหนูไหมหนูมองว่าคำถามแบบเนี้ยมันจะทำให้ผู้ปกครองอ่ะคิดได้เขาคิดได้เพราะถ้าอยู่เราเดินไปบอกเลยว่าแม่หนูเป็นกระเทยแม่รักหนูหน่อยเขาอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าเขารักเราแค่ไหนมันคือการลำดับยังรักฉันได้อยู่ไหมใช่ยังรักได้ไหมคะได้อยู่แล้วน้องๆอาจจะลองเอาวิธีเนี้ยไปใช้ดูก็ได้แล้วนัดว่าวิธีนี้มันจะทำให้ผู้ปกครองจะได้เห็นว่ายังไงเขาเป็นเขา ใช่ เขาก็คือคนเดิมที่เรารักนั่นแหละโอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เป็นเรื่องที่หนูอยากมามากเพราะว่าเวลาหนูไปรายการต่างๆเขาก็จะถามถึงแต่เส้นทางการเป็นอินฟลูเนาะนี่เป็นหัวข้อแรกๆเลยที่หนูได้มานั่งเล่าเรื่องแบบนี้แล้วหนูรู้สึกว่ามันจะเป็นเทปที่คุณภาพมากเพราะเทปนี้มันจะเป็นประโยชน์กับคนอีกเยอะมากทั้งในมุมพ่อมุมแม่มุมลูกมุมพี่น้องมุมป้าข้างบ้านด้วยใช่จริงมันเป็นมุมของทุกคนเลยนะเราจะป้าบ้านเราไม่รู้ตัวเองเป็นป้าข้างบ้านถูกนะคะถูกอันนี้ก็ลองไปพิจารณาตัวเองดูนะคะเทปนี้ไม่จำเป็นว่าคนที่ดูต้องมีลูกเป็น LGBTQ อย่างเดียวนะบางคนมีลูกเป็นผู้หญิงแต่ก็อยากบังคับให้ลูกเป็นผู้หญิงแบบนั้นแบบนี้มีลูกเป็นผู้ชายก็ต้องบังคับผู้ชายเป็นแบบนั้นแบบนี้ลองแค่ซัพพอร์ตเขาอะแล้วคุณจะได้เห็นเลยว่ามนุษย์คนหนึ่งอะมันสามารถพัฒนาไปได้ขนาดไหนแล้วทำไมมนุษย์บางคนถึงไม่สามารถแสดงศักยภาพบางอย่างออกมาได้พื้นฐานคือการยอมรับจากโลกใบเล็กของเขาซึ่งเราเรียกว่าครอบครัวขอบคุณค่ะแอปพูดเลยว่าตอนเนี้ยความคิดแอร์จากตอนแรกเรานั่งประชุมกันเรื่องเทปนี้เพราะว่าจะคุยกันว่าท็อปิกอยากคุยเรื่องอะไรถามอะไรยังไงบ้างให้มันไม่ดราม่ากลัวตอนแรกกลัวดราม่าด้วยกลัวเซนซิทีฟแล้วแอร์ก็มีคำถามนี้ออกมาแล้วก็รู้สึกละอายใจในการถามคำถามกันเพราะเราก็มีบางอย่างที่ในหัวที่เราปลูกฝังมานะแอร์จะบอกว่าแอร์โยนพวกนั้นออกนอกหน้าต่างไปเลยแบบเคลี้ยงเลยแหละว่าเปลี่ยนความคิดทุกอย่างเปลี่ยนการมองแม้แต่กับสิ่งที่กำลังจะเผชิญหรือจะอาจจะเกิดขึ้นอะไรก็ตามเนี่ยมองลูกเปลี่ยนไปมองทุกอย่างเปลี่ยนไปเลยขอบคุณมากยินดีค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะคุณจะร้องกี่เท่าวะฝากบ้างตอนนี้วันนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะหลายอย่างเลยก็นะคะทำช่องนะคะก็เสิร์ชว่าสบัดแปลหรือนัทนิสัมมณีก็ได้ทุกแพลตฟอร์ม TikTok IG YouTube นะคะแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์ลิปมันอย่างแบรนด์ลิปอิดนะคะอาหารเสริมอย่าง Fironia Plus นะคะก็ฝากด้วยทำหลายอย่างได้ค่ะนี่แหละค่ะหัวหน้าครอบครัวที่เป็นเลยต้องขยันเราต้องฝากรายการกับเขาใช่ฝากคุณกดด้วยแล้วกันนะคะรายการ Mothership ยานแม่ของเรานะคะออนแอร์วันพฤหัสเว้นพฤหัสตอน 1 ทุ่มนะคะที่ช่อง Lydia Salandaddin นะคะอย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็กดกระดิ่งเย้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ